นะครับไม้แกะสลักเรือสุพรรณหงส์นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมเราเลยความพิเศษของมันเนี่ยคือไม้แกะสลักนี้เนี่ยเกิดมาพร้อมกับโรงแรมเราเลยนะตอนก่อสร้างโรงแรมนะครับก็มีช่างชาวอยุธยานะครับมาแกะสลักอยู่ที่ห้องประชุมสุพรรณหงส์ของเราเลยก็คือพอโรงแรมเปิดปุ๊บสิ่งนี้เกิดขึ้นมาปั๊บทันทีอันนี้คือความพิเศษนะฮะแล้วถามว่ารูปนี้มีที่มาที่ไปยังไงคือต้องบอกงี้ว่าในช่วง30 ปีก่อนเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสคสปีใหม่นะครับคือมันเป็นรูปที่อยู่บนสคสครับที่ใช้ส่งความสุขในช่วงปีใหม่คือเราต้องการสื่อถึงนะครับว่าเราต้องการส่งความสุขให้กับทุกคนนะครับที่มาใช้บริการที่โรงแรมเราครับ